เราได้ให้นิยามของ GDP ไว้ก่อนหน้านี้ว่าเป็นผลรวมของมูลค่าเพิ่มที่ถูกสร้างขึ้นใหม่ภายในประเทศนั้นนะคะดังนั้นเนี่ยในที่นี้แนวคิดที่สำคัญที่สุดก็คืออะไรล่ะคะ 우리는 앞에서 GDP를 국내에서 새롭게 창출된 부가가치의 총합이라고 정의했습니다. 자, 그렇다면 여기서 가장 중요한 개념은 무엇일까요? แนวคิดนั้นเนี่ยก็คือมูลค่าเพิ่มค่ะมูลค่าเพิ่มไม่ถึงมูลค่าที่ไม่ได้มีอยู่เดิมแต่เป็นมูลค่าที่ถูกสร้างขึ้นใหม่ผ่านกิจกรรมทางเศรษฐกิจนะคะ GDP의 핵심, 그 중요한 개념은 바로 부가가치입니다. 부가가치란 이미 존재하던 가치가 아니라 경제 활동을 통해서 새롭게 더해진 가치를 의미합니다. กล่าวคือ GDP ไม่ใช่ตัวชี้วัดที่จะนับผลรวมของมูลค่าการทำธุรกรรมทั้งหมดนะคะแต่เป็นตัวชี้วัดที่ใช้วัดว่ากิจกรรมทางเศรษฐกิจนั้นเนี่ยได้สร้างมูลค่าใหม่ขึ้นมากเพียงใดนั้นนะคะ 즉 GDP는 모든 거래 금액의 총합을 계산하는 지표가 아니라 경제 활동이 얼마만큼의 새로운 가치를 창출했는지를 측정하는 지표입니다. ดังนั้นหากต้องการทำความเข้าใจ GDP สิ่งที่เราต้องพิจารณาไม่ใช่เพียงว่ามีการใช้จ่ายไปเท่าใดนั้นนะคะแต่ต้องให้แยกออกว่าภายในรายจ่ายนั้นเนี่ยมูลค่าใดคือมูลค่าที่ถูกสร้างขึ้นใหม่จริงๆนะคะ 따라서 GDP를 이해하려면 단순히 얼마가 지출되었는가만 볼 것이 아니라 그 지출 속에서 어떤 가치가 새롭게 창출된 가치인지를 구분해내야 합니다. เพื่อให้เข้าใจความแตกต่างนี้ลองพิจารณาตัวอย่างหนึ่งดูกันนะคะ 이 차이를 이해하기 위해 하나의 예시를 보겠습니다. นักท่องเที่ยวใช้จ่ายภายในประเทศไทย 3,000 บาทดังนั้นเงิน 3,000 บาททั้งหมดนี้จะถูกนับรวมอยู่ใน GDP ของประเทศไทยหรือไม่ 관광객이 태국 내에서 3,000바트를 지출합니다. 그렇다면 이 3,000바트 전부가 태국 GDP에 포함될까요? คำตอบคือไม่ใช่นั่นนะคะ 정답은 아닙니다. ตัวอย่างเช่นหากโรงแรมซื้อเครื่องนอนนำเข้าใน 500 บาทเงิน 500 บาทนี้จะไม่ถูกนับรวมใน GDP ของประเทศไทยนั้นนะคะ 예를 들어 호텔이 수입 침구를 500바트에 구매했다면 그 500바트는 태국 GDP에 포함되지 않습니다. เพราะมูลค่านั้นถูกผลิตขึ้นแล้วในต่างประเทศแล้วอะไรจึงจะถูกนับรวมใน GDP ล่ะ 왜냐하면 그 수입 침구는 이미 해외에서 생산된 것이기 때문입니다. 그렇다면 무엇이 GDP에 포함될까요? ค่าจ้างพนักงานไทย 1,200 บาทมูลค่าบริการที่เกิดขึ้นภายในประเทศไทย 1,000 บาทค่าใช้จ่ายในการดูแลและบริหารจัดการภายในประเทศไทย 300 บาทนะคะ 태국 직원의 임금 1,200바트, 태국에서 발생한 서비스 가치 1,000바트, 태국 내 유지, 관리 및 운영 비용 300바트입니다. กล่าวคือจากรายจ่าย 3,000 บาทนี้เมื่อหักต้นทุนวัตถุดิบนำเข้า 500 บาทออกไปแล้วจะเหลือเพียง 2,500 บาทเท่านั้นที่ถือเป็นมูลค่าเพิ่มซึ่งถูกสร้างขึ้นใหม่ภายในประเทศและถูกนับรวมอยู่ใน GDP นะคะ 즉 3,000바트의 지출 가운데 수입 투입자의 500바트를 제외한 2,500바트만이 태국 내에서 새롭게 창출된 부가가치로서 GDP에 포함됩니다. แต่ตรงจุดนี้เองนะคะก็เกิดคำถาม3ครั้งขึ้นมานะคะ 자, 여기에서 한 가지 중요한 질문이 생깁니다. หากรายจ่ายจากนักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นและส่งผลให้ GDP เพิ่มขึ้นสิ่งนั้นไม่ความทันทีหรือไม่ว่าเศรษฐกิจไทยเนี่ยได้ถูกยกระดับแล้วนะคะ 태국 내 관광객 지출이 늘어나고 그 결과 태국 GDP가 증가했다면 그것은 곧바로 태국 경제가 고도화되었다는 뜻일까요? คนจำนวนมากมักจะคิดได้ง่ายว่าเมื่อการท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นและ GDP ขยายตัวเศรษฐกิจก็น่าจะกำลังพัฒนาไปด้วยเช่นกันนะคะ 많은 사람들은 관광이 늘고 GDP가 커지면 경제도 함께 발전하고 있다고 쉽게 생각합니다. แต่แท้จริงแล้วเป็นเช่นนั้นหรือไม่ 하지만 정말 그럴까요? ในขั้นถัดไปเราจะมาพิจารณาความเข้าใจผิดนี้เกี่ยวกับ GDP พร้อมทั้งค่อยๆดูว่าเหตุใดการเพิ่มขึ้นของการท่องเที่ยวกับการยกระดับเชิงโครงสร้างของเศรษฐกิจนั้นเนี่ยจะไม่ใช่สิ่งเดียวกันนะคะ 자, 다음 시간에는 GDP를 둘러싼 오해와 관광 증가와 경제의 구조적 고도화가 같은 것이 아님을 샅샅이 분석해 보도록 하겠습니다. 자, 계속해서 보실까요? จะไปกันเลยค่ะ GDP ไม่ได้นับมูลค่าการทำธุรกรรมทั้งหมด GDP เนี่ยคำนวณเฉพาะมูลค่าที่ถูกเพิ่มขึ้นใหม่นะคะ GDP는 거래 총액을 세지 않습니다. GDP는 새롭게 더해진 가치를 계산합니다. หากไม่เข้าใจความแตกต่างนี้เรามักจะเข้าใจได้ง่ายๆว่าเมื่อการท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นเศรษฐกิจก็ยกระดับขึ้นแล้วนะคะ 이 차이를 이해하지 못하면 우리는 쉽게 이렇게 생각하게 됩니다. 관광이 늘었으니 경제가 고도화되었다라고 말이죠. อย่างไรก็ตามการตีความเช่นนี้ไม่ใช่การตีความที่ถูกต้องค่ะ 그러나 이것은 정확한 해석이 아닙니다. การเพิ่มขึ้นของประสงค์ด้านการท่องเที่ยวอาจทำให้ขนาดของกิจกรรมทางเศรษฐกิจนั้นก็ขยายตัวได้นานนะคะแต่ไม่ได้หมายความว่าระดับของโครงสร้างอุตสาหกรรมจะสูงขึ้นโดยอัตโนมัติค่ะ 태국 관광 수요의 증가는 태국 경제 활동의 규모를 키울 수는 있지만 태국 산업 구조의 수준을 자동으로 끌어올리지는 않습니다.
การยกระดับทางเศรษฐกิจไม่ได้หมายถึงเพียงการเพิ่มขึ้นของยอดขาย หรือการขยายตัวของมูลค่าการทำธุรกรรมเท่านั้นนะคะแต่หมายถึงการเปลี่ยนผ่านไปสู่โครงสร้างอุตสาหกรรมที่สามารถสร้างมูลค่าเพิ่มที่ซับซ้อนมากขึ้นและมีระดับเทคโนโลยีที่สูงขึ้นด้วยนั้นนะคะ 경제의 고도화란 단순히 매출이 증가하거나 거래 규모가 확대되는 것만을 의미하는 것이 아니라 더 복잡한 부가가치를 창출할 수 있고 더 높은 기술을 갖춘 산업 구조로 전환되는 것을 의미합니다. เมื่อจำนวนนักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้น GDP ก็อาจเพิ่มขึ้นได้นี่คือการขยายตัวของขนาดทางเศรษฐกิจนะคะ 태국 관광객 수가 증가하면 태국 GDP도 증가할 수 있습니다. 이것은 경제 규모의 확대입니다. อย่างไรก็ตามหากอุตสาหกรรมยังไม่ได้เปลี่ยนผ่านไปสู่โครงสร้างที่มีมูลค่าเพิ่มสูงก็ไม่อาจกล่าวได้ว่าเป็นการยกระดับเชิงโครงสร้างของเศรษฐกิจนะคะ 그러나 태국 산업이 아직 고부가가치 구조로 전환되지 않았다면 이것을 경제의 구도적 고도화라고 말을 할 수는 없습니다. ตัวอย่างเช่นการที่จำนวนนักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นและทำให้รายได้ของโรงแรมร้านอาหารและบริการด้านการคมนาคมเพิ่มขึ้นหนาเนี่ยอาจสะท้อนถึงการขยายตัวของขนาดกิจกรรมทางเศรษฐกิจได้หนานะคะ 예를 들어 관광객 수가 증가하고 그로 인해 호텔, 식당, 교통 서비스 수입이 증가하는 것은 경제활동 규모의 확대를 반영하는 것일 수 있습니다. อย่างไรก็ตามเพียงเท่านี้เองก็ยังไม่อาจกล่าวได้ว่าโครงสร้างอุตสาหกรรมได้ถูกยกระดับแล้วนั้นนะคะ 그러나 이것만으로는 아직 태국 산업 구조가 고도화되었다고 말하기는 어렵습니다. ในทางกลับกันก็ต่อเมื่อโครงสร้างการผลิตเองก็เปลี่ยนผ่านไปสู่ที่ทางที่สามารถสร้างมูลค่าเพิ่มที่ซับซ้อนมากขึ้นและมีระดับเทคโนโลยีที่สูงขึ้นจึงจะสามารถกล่าวได้ว่าโครงสร้างทางเศรษฐกิจได้ถูกยกระดับแล้วนั้นนะคะ 반대로 생산 구조 자체가 더 복잡한 부가가치를 창출할 수 있는 방향으로 전환되고 기술 수준 또한 높아질 때에야 비로소 태국 경제 구조가 고도화되었다고 말할 수 있습니다. ตัวอย่างเช่นการพัฒนาเทคโนโลยีเซมิคอนดักเตอร์ขั้นสูงหรือการยกระดับระบบการผลิตยานยนต์ล้วนเป็นตัวอย่างของการเปลี่ยนแปลงในลักษณะนี้นะคะ 예를 들어 첨단 반도체 기술의 개발이나 자동차 생산 시스템 고도화는 모두 이러한 예시에 해당합니다. ในกรณีของประเทศไทยเองนะคะหากอุตสาหกรรมอย่างการผลิตชิ้นส่วนยานยนต์ขั้นสูงอุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์ที่มีความแม่นยำขั้นสูงการผลิตเครื่องมือแพทย์หรือสัดส่วนของการวิจัยและพัฒนาเพิ่มขึ้นซึ่งล้วนต้องอาศัยเทคโนโลยีที่สูงขึ้นและโครงสร้างการผลิตที่ซับซ้อนมากขึ้นจึงจะสามารถกล่าวได้ว่าเศรษฐกิจไทยกำลังเกิดการยกระดับเชิงโครงสร้างอย่างแท้จริงนะคะ 태국의 경우에도 고도화된 자동차 부품 생산, 정밀전자 산업, 의료기기 생산 혹은 연구개발 비중의 확대와 같은 산업이 성장하고 이들 산업이 더 높은 기술과 그리고 더 복잡한 생산 구조를 필요로 할 때야 비로소 태국 경제가 진정한 의미로 구조적 고도화를 겪고 있다고 말할 수 있습니다. ดังนั้นการเพิ่มขึ้นของนักท่องเที่ยวอาจทำให้ GDP ขยายตัวได้แต่สิ่งนั้นเนี่ยไม่ได้หมายความว่าโครงสร้างอุตสาหกรรมได้ถูกยกระดับแล้วนั้นนะคะ 따라서 관광객이 증가하면 GDP도 증가할 수 있습니다. 그러나 그것이 곧바로 산업 구조의 고도화를 뜻하는 것은 아닙니다. กล่าวอีกอย่างหนึ่งการขยายตัวขนาดทางเศรษฐกิจกับการยกระดับเชิงโครงสร้างเป็นคนละแนวคิดกัน 즉 경제 구도 확대와 구조적 고도화는 서로 구별되어야 하는 개념입니다. ถ้าเช่นนั้นคำถามต่อไปก็คืออะไร 자, 그렇다면 이제 다음 질문은 무엇일까요? ในประเทศไทยเมื่อการท่องเที่ยวเพิ่มขึ้น GDP ก็อาจเพิ่มขึ้นได้แต่สิ่งนั้นไม่ได้หมายความว่าเศรษฐกิจไทยได้ถูกยกระดับเชิงโครงสร้างแล้วนะคะ 태국에서 관광이 늘어나면 GDP도 증가할 수 있습니다. 그러나 그것이 곧바로 태국 경제 구조의 고도화를 의미하지는 않습니다. ดังนั้นเราต้องตั้งคำถามต่อไปว่า GDP ถูกประกอบขึ้นอย่างไรจึงทำให้ประเทศไทยมักจะถูกมองว่าเป็นเศรษฐกิจที่ขับเคลื่อนด้วยการบริโภคหรือเป็นเศรษฐกิจที่พึ่งพาภาคบริการนะคะ 자, 그렇다면 우리 다음 질문 한번 던져봅시다. GDP는 어떻게 구성되었길래 태국 경제를 흔히 소비에 의해 움직이는 경제 혹은 서비스에 의존하는 경제로 보이게 만든 것인 걸까요? 자, 계속해서 한번 가보겠습니다. ในขั้นถัดไปเราจะมาพิจารณาโครงสร้างการประกอบของ GDP โดยตรงกันนะคะพร้อมกันเรื่องกับทุกท่านจับไปกันต่อเลยค่ะ 자, 다음 시간에는요, GDP의 구성 방식 자체를 아주 샅샅이 분석해 보도록 하겠습니다. 자, 계속해서 이어가 보시겠습니다. 자, ไปกันต่อเลยค่ะ ถ้าเช่นนั้นก็ยังมีคำถามหนึ่งเหลืออยู่ค่ะ 그렇다면 이제 한 가지 질문이 남습니다. เมื่อการท่องเที่ยวในประเทศไทยเพิ่มขึ้น GDP ก็อาจเพิ่มขึ้นได้นานนะคะแต่สิ่งนั้นเนี่ยไม่ได้หมายความทันทีว่าโครงสร้างทางเศรษฐกิจได้ถูกยกระดับขึ้นค่ะ 태국에서 관광이 늘어나면 GDP도 증가할 수 있습니다. 그러나 그것이 곧바로 경제 구조의 고도화를 의미하지는 않습니다.
แล้วเหตุใดประเทศไทยจึงมักถูกอ่านในทางสถิติระหว่างประเทศว่าเป็นเศรษฐกิจที่มีสัดส่วนของการท่องเที่ยวและภาคบริการสูงรวมทั้งเป็นเศรษฐกิจที่อ่อนไหวต่ออุปสงค์จากภายนอกอยู่บ่อยครั้งนะคะ 그렇다면 왜 태국은 국제 통계 속에서 관광과 서비스 비중이 높은 경제 그리고 외부 수요에 자주 민감하게 반응하는 경제로 읽히는 것일까요? หากต้องการตอบคำถามนี้สิ่งที่เราต้องพิจารณาก่อนไม่ใช่ขนาดโดยรวมของ GDP แต่ก็คือการดูว่า GDP ถูกประกอบขึ้นจากองค์ประกอบใดบ้างค่ะ 이 질문에 답하려면 우리가 먼저 살펴보아야 할 것은 GDP의 전체 규모가 아니라 GDP가 어떤 구성 요소들로 이루어져 있는가 하는 점입니다. ต่อจากนี้ไปเราจะค่อยๆไล่ดูโครงสร้างการประกอบของ GDP อย่างเป็นระบบนะคะพร้อมก็ได้เรื่องค่ะทุกท่านจับไปกันเลยค่ะ 자, 이제부터는 GDP의 구성 구조를 차근차근 체계적으로 분석해 보도록 하겠습니다. 준비되셨죠? 본격적으로 진도 들어가 보도록 하겠습니다. จะไปกันเลยค่ะ สิ่งที่เรากำลังจะดูในตอนนี้ไม่ใช่ว่า GDP มีมูลค่ารวมกี่ล้านดอลลาร์ 우리가 지금 보려고 하는 것은 GDP의 총 규모가 몇 조 달러인가라는 점이 아닙니다. คำถามที่เราต้องการตั้งจริงๆก็คือเหตุใดประเทศไทยจึงถูกอ่านในระดับนานาชาติว่าเป็นเศรษฐกิจที่มีสัดส่วนของการท่องเที่ยวและภาคบริการสูงรวมถึงเป็นเศรษฐกิจที่อ่อนไหวต่อการเปลี่ยนแปลงของอุปสงค์จากภายนอกล่ะค่ะ 우리가 진정으로 얻고자 하는 질문은 바로 이것입니다. 왜 태국은 국제적으로 관광과 서비스 비중이 높은 경제 그리고 외부 수요 변화에 민감한 경제로 읽히는 것일까요? GDP โดยรวมสะท้อนขนาดของเศรษฐกิจประเทศนั้นสูงกว่าโครงสร้างของ GDP เนี่ยสะท้อนว่าเศรษฐกิจนั้นเคลื่อนไหวด้วยกลไกแบบใดนะคะ GDP의 총량은 그 나라 경제의 규모를 보여주고 GDP의 구성은 그 경제가 어떤 메커니즘으로 움직이는지를 보여줍니다. กล่าวคือในตอนนี้สิ่งที่เรากำลังจะดูไม่ใช่ขนาดของเศรษฐกิจไทยแต่ก็คือการดูว่าเศรษฐกิจไทยถูกอ่านผ่านโครงสร้างแบบใดนะคะจะไปกันต่อเลยค่ะ 즉 지금 우리가 보려고 하는 것은 태국 경제의 규모가 아니라 태국 경제가 어떤 구조로 읽히고 있는가라는 점입니다. 자, 계속해서 가보시겠습니다. จะไปกันต่อเลยค่ะ